กินปูครับพี่น้องปูทะเลตัวใหญ่ครับเบาๆนุ่มๆเอานิ่มๆพี่น้องปูนิ่มกินพวกนิ่มๆเล็กน้อยปูนิ่มบ่แข็งครับพี่น้องนิ่มๆปึกออกเข้มๆปูทะเลออกเข้มๆพี่น้องบ่แซ่บเข้มน้ำตัวนี้แซ่บตัวนี้แก่ปูนิ่มหมดแล้วนี่แซ่บตัวแข็งนี่แซ่บพี่น้องปอกบ่ค่อยเป็นตัวนี้แซ่บเนาะตัวนี้แข็งตัวนี้นิ่มบ่แซ่บฝนจะตกเนาะ
แซ่บเนาะทุกแข็งเลยแซ่บตัวนี้แข็งบอกยากตัวนี้หมดแล้วปูทะเลออกตัวนิ่มๆออกเข้มๆไปหน่อยตัวแข็งๆเนี่ยแซ่บอยู่ตัวนิ่มมาแล้ว